예, 예, 안녕하세요. 안녕하세요. สวัสดีครับ 저는 저는 오늘은 오늘은 푸켓에 와 푸켓에 와 있습니다. 있습니다. ตอนนี้ในวันนี้ผมมาอยู่ที่ภูเก็ตครับ 그래서 그래서 오늘은 오늘은 줌으로 줌으로 말씀을 말씀을 전하려고 전하려고 준비했습니다. 준비했습니다. ตอนนี้ก็เลยเตรียมตัวนะครับมาสอนพระคำในซูมนะครับ นะครับ ทางซูมนะครับ 네, 오늘 오늘 말씀은 말씀은 민수기 민수기 13장 13장 25절부터 25절부터 33절까지 33절까지 있겠습니다. 있겠습니다. ครับวันนี้จะเป็นพระคำในกันดารวิถีนะครับบทที่13นะครับ 땅때 땅때 커티 커티 24 24 33 ตั้งแต่ข้อที่25ถึงข้อที่33นะครับ 예, 예, 태국말로 태국말로 읽겠습니다. 읽겠습니다. ครับจะอ่านเป็นภาษาไทยนะครับล่วงมา40 วันเขาทั้งหลายก็กลับมาจากการไปสอบแนมที่แผ่นดินนั้นเขาทั้งหลายกลับมาถึงโมเสสและอาโรนและมาถึงชุมชนในอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารปาลานที่คาเดชเขาเล่าเรื่องให้ท่านทั้งสองและบรรดาคนอิสราเอลฟังและให้ดูผลไม้แห่งแผ่นดินนั้นเขาทั้งหลายเล่าให้โมเสสฟังว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้ไปถึงแผ่นดินซึ่งท่านใช้ไป มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ที่นั่นจริงและนี่เป็นผลไม้ของเมืองนั้นแต่คนที่อยู่ในเมืองนั้นมีกำลังมากและเมืองของเขาก็ใหญ่โตมีกำลังมีกำแพงล้อมรอบนอกจากนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายยังเห็นคนอานาคที่นั่นด้วยคนอมาเลกอยู่ในแผ่นดินเนเกบคนฮิตไทคนเยบูสและคนอโมไลอยู่บนภูเขาคนคานาอันอาศัยอยู่ที่ริมทะเลและตามฝั่งแม่น้ำจอร์แดนแต่คาเลบได้ให้คนทั้งปวงเงียบต่อหน้าโมเสสกล่าวว่าให้เราขึ้นไปทันทีและยึดเมืองนั้นเพราะพวกเรามีกำลังสามารถที่จะชนะได้ฝ่ายคนทั้งปวงที่ขึ้นไปสอดแนมด้วยกันกล่าวว่าเราไม่สามารถสู้คนเหล่านั้นได้เพราะเขามีกำลังมากกว่าเราและเขาได้กล่าวร้ายเรื่องแผ่นดินที่เขาได้ไปสอดแนมมาเล่าให้คนอิสราเอลฟังว่าแผ่นดินที่เราได้ไปสืบดูตลอดแล้วนั้นเป็นแผ่นดินที่กินคนซึ่งอยู่ในนั้นชาวเมืองที่เราเห็นเป็นคนรูปร่างใหญ่โตที่นั่นเราเห็นคนเนฟินคนอานาคผู้มาจากคนเนฟินในสายตาของเราเหมือนเป็นตั๊กแตนโม่ในสายตาของเขาก็เหมือนกัน 예, 제가 2월 달에 이제 방하에 와서 집회를 했었는데요. ผมได้มาที่พังงาตอนเดือนกุมภาแล้วมาจัดงานอบรมครับ 이제 그때 제가 집회 말씀을 전할 때 이 행사 장소를 빌려준 곳에서 ตอนนั้นที่ผมมาได้สอนพระคำเนี่ยก็จะมีสถานที่ที่ให้เราได้เช่านะครับ 이 정부 산림청과 같은 곳인데 เป็นเหมือนเป็นทางเทศบาลนะครับเขาให้เรานะครับ 근데 우리가 이 장소에 그 방송이 우리가 시설을 우리가 관리하는 게 아니고 이 정부의 관리자가 이제 방송을 조정해 주었습니다. แล้วตอนนั้นทางการควบคุมเครื่องเสียงเนี่ยคือเราไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมเองแต่ว่าก็จะมีทางสถานที่เนี่ยมีคนควบคุมแล้วทางนั้นเขาก็ให้คนควบคุมมาช่วยเราครับ 작년에도 이곳에 다임 목사가 와서 집회를 한 번 한 적이 있었는데 อย่างปีที่แล้วเองก็อาจารย์ดาวิดเคยมาจัดงานอบรมที่นี่ครั้งหนึ่ง 그때는 이 관계자 기술자가 그냥 방송을 틀어주고 우리가 끝날 때 이제 자기가 와서 꺼주고 그렇게 했었습니다. ตอนนั้นช่างเองก็มาเหมือนกันนะครับแต่มาเปิดให้ตอนก่อนเริ่มแล้วหลังจบก็มาปิดหรือมาดูแลเท่านั้นครับ 네, 제가 이번에 집회할 때는 틀어주고 계속 제가 전하는 말씀을 이제 들으셨습니다.
แต่ครั้งนี้คือครั้งล่าสุดเนี่ยที่เราได้จัดงานอบรมเนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นคนควบคุมแล้วก็อยู่นั่งฟังพระคำของผมตลอดงานครับ 거의 이제 3일 동안 제가 이곳에 집회를 했는데, ผมได้จัดงานอบรมครับเป็นเวลา3 วันครับ 그분이 제가 말씀을 전하는 걸 다 들으신 거예요. แล้วเขาได้ฟังพระคำตลอดก็คือทั้งหมดที่ผมสอน 그리고 지금 제가 복음을 전한 그날 그 말씀을 듣고 구원을 받았습니다. แล้ววันนั้นที่ผมสอนข่าวประเสริฐเขาได้รับแล้วได้รับการชำระบาปครับ 그리고 이제 그분이 이제 교회와 연결을 돼가지고 우리 교회 방화교회에 나왔습니다. และเขาก็ได้เชื่อมโยงติดต่อกับโบสถ์ของเราแล้วก็ได้มาที่โบสถ์พังงาครับ 그분 집은 우리 방화교회하고 1km 정도밖에 안 떨어져 있는 가까운 곳에 살고 있었습니다. และบ้านเขาเนี่ยก็อยู่ห่างจากคริสตจักรพังงาประมาณแค่1 กิโลครับ 사실 그분은 이제 우리를 만나기 전에 무척 술도 좋아하고 또 여자도 좋아하고 이런 많은 문제가 있었습니다. จริงๆแล้วก่อนที่เขาจะพบกับเราเนี่ยคือก็เป็นคนที่ชอบเหล้าด้วยชอบผู้หญิงด้วยแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะครับ 근데 저는 뭐 잘 이해가 안 되는 것은 오토바이를 타고 술 먹고 이제 오토바이를 타고 가다가 졸았대요. 어떻게 오토바이를 타고 가는지 좋은지 모르겠어요. และผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่พูดนะครับคือเขาบอกว่าดื่มเหล้าแล้วขับมอไซค์ไปแล้วหลับครับขับมอไซค์ไปแล้วหลับครับ 그래서 이제 큰 교통사고가 나가지고 จนทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ 이제 팔 한쪽을 거의 쓸 수가 없는 이제 팔병신이 된 거죠. แล้วกลายเป็นเหมือนคนแขนพิการข้างหนึ่งครับคือใช้งานไม่ได้ครับ 그래서 그런 일들로 이제 아내도 이제 도망가고 โดยผ่านทางเรื่องนี้ทำให้ภรรยาหนีไป 그래서 많은 이제 고통 속에 이제 살다가 แล้วใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์หนัก 복음을 듣고 แล้วได้ฟังข่าวประเสริฐ 이런 내 많은 죄를 예수님이 지고 가셨구나. อ๋อพระเยซูได้ทรงเอาบาปที่มากมายนี้ของฉันไปแล้ว 아, 나도 이제 의롭게 됐구나. ตอนนี้ฉันเป็นคนชอบธรรมแล้ว 이분은 뭐 교회를 다닌 분도 아닌데 จริงๆท่านนี้ก็เป็นคนที่ไม่เคยไปโบสถ์มาก่อนนะครับ 전혀 뭐 예수님에 대한 얘기를 들어본 적도 없는데 แล้วก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูครับ 복음을 들은 순간 그 마음에 참된 자유가 온 거예요. แต่หลังจากที่ได้ฟังข่าวประเสริฐก็ได้มีอิสระที่แท้จริงเข้ามาในใจครับ 그 후로 이제 몇 개월 전에 삐약 장로님하고 느띠마 집사님이 이제 방화에 와서 말씀을 전했는데 และหลังจากนั้นก็มีผู้ปกครองเปียกแล้วก็มีศิษย์นิมรุติมาได้ไปสอนพระคำที่พังงา 이제 다시 재혼한 그 아내가 이제 같이 와서 복음을 들은 거예요. คือภรรยาที่แต่งงานใหม่เนี่ยได้มาร่วมในงานนั้นแล้วก็ได้มาฟังข่าวประเสริฐครับ 그래서 이분도 이제 구원을 받고 우리 방학교회에 나오는 거죠. แล้วท่านนั้นเองก็ได้รับการชำระบาปครับ แล้วก็ได้มาที่โบสถ์ที่พังงาของเราครับ 이제 산띠 전사님이 토고 이명삼 목사님 말씀을 듣고 난 후에 หลังจากที่ชนสนิมสันติได้ฟังพระคำจากอาจารย์โตโกคืออาจารย์คิมยองซัม 하나님이 우리 방학교회에도 땅을 주시겠구나. พระเจ้าจะให้ที่ดินกับที่คริสตจักรพังงาเราเช่นกัน 그런 이제 마음을 종종 형제 자매들한테 얘기를 했죠. ก็ได้พูดจิตใจนี้กับพี่น้องสมาชิกอยู่เรื่อยๆครับ 우리도 이 땅을 사가지고 예배당을 하나님이 지켜 해주시겠다. พระเจ้าเนี่ยจะให้เราได้ซื้อที่ดินแล้วก็ได้ให้สร้างโบสถ์ด้วย 그리고 진짜 형제 자매들도 함께 기도하고 그렇게 하나님이 일해 주실 걸 기다렸습니다. แล้วรอคอยที่จะให้พระเจ้าทำงานแล้วก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยครับ 근데 어느 날 이제 여기 조금 전에 제가 말씀을 드린
그 그분 이름이 온 형제님인데 แล้วเมื่อสักครู่ที่ผมเล่าถึงคนคนหนึ่งครับคือเขามีชื่อว่า Brother Owen 이제 우리 제가 갔을 때 2월 달에 방송 쿠어쿰을 해준 그분이죠. คือเป็นคนที่ช่วยควบคุมเครื่องเสียงให้เราในวันงานอบรมเดือนกุมภาที่ผมไปครับ 그분이 이제 그때 구원을 받고 ตอนนั้นท่านนั้นได้รับการชำระบาป 이제 우리 교회의 아내도 이제 다시 결혼해서 구원을 받은 거죠. แล้วภรรยาใหม่ที่แต่งงานใหม่เนี่ยก็ได้เข้ามาที่คริสตจักรเราและได้รับการชำระบาปด้วยครับ 그분들이 이제 그 산티 전사님 광고 듣고 또 같이 기도하면서 ท่านนั้นเนี่ยก็ได้ฟังคำประกาศของชนลนิสันติและฟังพระคำร่วมกัน 야, 하나님이 자기에게 준 땅이 전부 다 실라이가 넘는데 คือที่ดินที่พระเจ้าได้ให้เนี่ยคือมันกว้างประมาณ4 ไร่ครับ 자기 자기 집이 있고 거기다가 집을 지었습니다. คือตัวเขาเนี่ยมีที่ดินประมาณ4 ไร่แล้วก็ได้สร้างบ้านของเขาด้วยแล้วก็ที่ในที่ดินนั้นครับ 거기에 조그마한 이제 조그마한 호수의 능라이가 넘는데 แล้วก็จะมีบึงอยู่ครับที่ใหญ่ประมาณ1 ไร่ครับเป็นบึงเล็กๆครับ 거기다가 이제 자기들은 고기를 키웠던 거죠. แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้เลี้ยงปลาในนั้นครับ 거기 그 붕의 위에다가 예배당을 지으면 안 되냐. แล้วก็ได้บอกว่าสร้างคริสตจักรที่ตรงบึงตรงนั้นได้ไหม 그 자기가 거기 그 붕하고 땅을 헌금하겠다. เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะถวายที่ดินตรงบึงตรงนั้น 처음에는 저는 어떻게 그 붕 위에다가 건물을 짓는다고 대답했지. ตอนแรกผมก็งงครับว่าจะสร้างตึกบนบึงมันจะสร้างตึกบนบึงได้ยังไง 아마 산티 전사님이 그냥 땅 준다고 하니까 또 혹시 뭐 질 수 없다고 하면 안 줄 것 같은 생각을 했는지 잘 모르겠어요. ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอบอกว่าจะให้ที่ดินก็เลยคิดว่าถ้าไม่รับก็คงจะไม่มีที่สร้างก็เลยรับมาหรือเปล่านะครับ 메일랍이 아니고 아예 거기 그붕 위에다가 교회들 예배당을 지을 수 없으면 안 줄지도 모른다고 하니까 빨리 대답했는지. คือไม่ได้รับมานะครับคือกลัวว่าเอ่อบอกว่าสร้างโบสถ์บนบึงไม่ได้กลัวว่าเขาจะไม่ให้ก็เลยรีบรับมาครับ 립람마가 아니고 질 수 있다고. ก็คือได้บอกว่าโอเคสร้างได้บนนั้นครับ 제가 그 얘기 듣고 깜짝 놀랐어요. ตอนที่ผมได้ยินผมก็ตกใจมากครับ 아니 어떻게 예배당을 우리는 한 번도 그런 물 위에다 집을 진 적이 없는데 예배당을 진 적이 없는데 된다고 말했을까? คือพวกเราเนี่ยไม่เคยสร้างโบสถ์บนน้ำมาก่อนแล้วพูดได้ยังไงว่าสร้างได้ 아이고 어떻게 이렇게 서로 정확히 얘기 안 해가지고 나보러 오라고 했나? ทำไมถึงคุยกันไม่ชัดเจนไล่ผมมา 사실 제가 이제 이 땅 문제 때문에 제가 이제 이 방화에 오게 된 건데 คือความจริงเนี่ยผมได้มาที่พังงานี้ก็เพราะเรื่องที่ดินนี้ครับ 막상 와서 이제 첫날 산티 전사님하고 얘기를 하는데 แล้วก็มาถึงแล้วในวันแรกครับก็มาได้คุยกับชนสนิมสันติ 좀 짜증이 났어요. มันก็รู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดครับ 뭐 정확히 땅을 준다는 게 몇 나인지 그 붕이 몇 나인지 정확한 걸 잘 모르는 거예요. ไม่รู้อย่างชัดเจนว่าตกลงเนี่ยคือเขาจะให้ที่ดินกี่ไร่ หรือว่าความใหญ่ของบึงนี้เท่าไหร่ยังไง 뭐 가로가 세로가 얼마인지 ว่าความกว้างแล้วก็ความยาวของที่ดินเนี่ยมันเท่าไหร่ 이게 진짜 능라이가 되는지 안 되는지 정확히 아무것도 잘 몰라요.
มันถึง1 ไร่จริงไหมคือไม่รู้อย่างชัดเจนสักอย่างเลยครับ 하여튼 제가 월요일 날 여기 상하에 6시 정도 도착했는데 ยังไงก็ตามครับผมไปถึงที่พังงาในวันจันทร์ครับประมาณ6 โมงเย็น 이제 밥을 먹고 หลังกินข้าว 형제자매들이 많이 이제 모였기 때문에 이제 저녁 말씀을 전했습니다. พี่น้องสมาชิกก็มารวมตัวกันเยอะก็เลยสอนพระคำตอนช่วงเย็นครับ 이제 그리고 이제 너무 늦었기 때문에 형제자매들은 다 이제 집으로 돌아가셨는데 แล้วหลังจากสอนเสร็จก็ดึกแล้วครับพี่น้องสมาชิกก็กลับบ้านกันไปหมด 그 이제 산티 전사님하고 좀 얘기하는데 แล้วก็ได้คุยกับโชนสยิมสันติครับ 정확히 아무것도 잘 모르는 거예요. คือไม่ค่อยรู้อะไรอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่ครับ 좀 제가 많이 좀 짜증이 났어요. ผมก็รู้สึกค่อนข้างหงุดหงิดครับ 아, 이거 왜 이렇게 정확히 잘 모르고 나오를 오라 해가지고 이 시간 낭비하게 하는. ทำไมถึงไม่รู้อย่างชัดเจนแล้วให้ผมมาแล้วให้ผมต้องมาเสียเวลาแบบนี้ 그래서 제가 이제 하여튼 뭐 그거 내가 아직 땅을 아직 정확히 안 봤기 때문에 이렇다 저렇다 말할 수가 없었어요. คือผมก็ไม่ได้พูดอะไรไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปดูที่ดินอย่างชัดเจนก็เลยไม่สามารถพูดอะไรได้ 근데 하여튼 아침 일찍 일어나가지고 แต่ว่ายังไงก็ตามครับไปถึงตั้งแต่เช้าเลยครับก็ 이제 คือขอโทษนะครับตื่นตั้งแต่เช้าครับ 그 땅을 가서 보니까 แล้วไปดูที่ดินที่นั่น 그 큰 도로에서 뭐 얼마 떨어지지도 않았어요. 바로 붙어 있는 것 같아요. คือมันก็ไม่ได้ ห่างจากถนนใหญ่สักเท่าไหร่นะครับแทบจะอยู่ติดกันเลยครับ 그 연못은 있는 곳은 뭐 한 500m도 안 되죠. คือที่ที่มันมีบึงเนี่ยคือห่างจากถนนแค่ประมาณ500 เมตรเองครับ 이제 큰 길에서 보면은 이렇게 뚜렷하게 잘 보이는 곳이에요. คือเป็นที่ที่ดูจากถนนใหญ่แล้วก็คือเห็นเลยครับเห็นบึงเลย 예, ครับ 붕이 가운데 있다면 왼쪽 길로 해가지고 쭉 그 형제님, 온 형제님 집이 올라가는데요. คือ ถ้าจากบึงเนี่ยถ้าขึ้นไปทางซ้ายเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีบ้านของบ r เ t อร์โอนคนนั้น 그 ครับ 길이 왼쪽으로 있어가지고 붕 위에 쪽에 있어요. คือทางจะอยู่ทางซ้ายครับ 그래서 이제 그 붕은 좀 낮은 위치에 있고 แล้วบึงจะอยู่ด้านใต้หน่อยครับ 온 형제님 집은 한 적어도 한 20m 정도 될까요? 좀 산의 중턱에 있었어요. แล้วบ้านของบ r เ t อร์เขาเนี่ยคือจะอยู่สูงครับสูงกว่าประมาณ20 เมตรได้หรือเปล่าครับก็คือจะอยู่ประมาณระหว่างเขาครับ 아주 경치가 좋은 위치에 있었습니다. คืออยู่ในตำแหน่งที่วิวสวยวิวดีนั่นเองครับ 그 반절 한 10m 정도의 이제 그 계단식으로 또 이렇게 넓이는 10m로 해서 길이가 한 70m 정도 되는 땅이 있었어요. แล้วมันก็มีที่ดินครับที่คือกว้างประมาณใหญ่ประมาณ70 เมตรครับ 야, 여기를 좀 톰딘을 좀 더 내려가지고 하면 여기를 예배당에 지면 참 좋겠다. ถ้าเราถมดินตรงนี้เพิ่มแล้วก็ทำเป็นคริสตจักรคงจะดีมากเลย 그 연못 위에 진다는 것은 좀 말이 안 되는 거고 เพราะถ้าจะสร้างบนบึงเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ครับ 그 온 형제 집하고 연못하고 중간 정도의 계단식으로 있는데 여기다가 예배당을 지면 어떨까? แต่ ระหว่างบึงและบ้านของบราเดอร์เขาเนี่ยประมาณระหว่างกลางเนี่ยถ้าสร้างบ้านไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่แล้วมันคงจะดีมากเลย 그러면서 제가 이제 온 형제님한테 여기 이 중간에 이 땅을 우리에게 헌금할 수 있습니까? 그러니까 ผมก็เลยได้ถามกับบราเดอร์เขาว่าบราเดอร์สามารถที่จะถวายที่ตรงระหว่างตรงนี้ได้หรือเปล่า
이제 원영재님은 얼마나 필요하냐 이거 나한테 물어보는데 brother เขาก็ถามว่าต้องการประมาณเท่าไหร่ใหญ่ประมาณเท่าไหร่ 뭐 능라이면 충분합니다. ผมก็พูดไปว่า1 ไร่ก็พอแล้วครับ 아, 좋습니다. เขาบอกว่าก็ดีก็โอเค 그러면서 이제 그 원영재님은 길 쪽에 왼쪽 땅을 우리한테 주는 것보다도 오른쪽을 하라는 거죠. แล้วเขาคือบัตเตอร์เขาก็บอกว่าเอ่อให้ที่ดินตรงไม่ใช่ฝั่งซ้ายของทางแต่ให้ฝั่งขวาของทางครับ 그러면 오른쪽을 하면은 예배당을 우리가 오른쪽을 하면 그 왼쪽 길에서 예배당을 짓는 데까지 적어도 한 40m 들어가야 되는 거예요. ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจากทางเนี่ยคือฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องเข้าไปถึงที่คริสตจักรที่เราจะสร้างเนี่ยมันต้องเดินไปประมาณ40 เมตรครับ 그러면 거기 콘크리트를 부으면 그 돈이 적어도 3만 바, 4만 바 또 들어가야 될 것 같고. แล้วถ้าจะต้องเทคอนกรีตตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ3-4 หมื่นครับ 또 이제 사실 그게 매크로로 일을 하면 이틀, 3일 정도 일을 해야 우리가 건물을 질 만큼 땅을 확보할 수 있는 건데, แล้วถ้าจะสร้างเนี่ยก็ต้องใช้รถแมคโครมาทำที่ก่อนก็ประมาณ2-3 วันถึงจะเริ่มสร้างได้ครับ 그 이제 프랍티딘을 하는 거죠. 땅을 고르는 건데, พูดง่ายๆก็คือปรับที่ครับให้มันตรงครับ 그게 이제 3일 정도 일을 하려고 하니까, พอจะทำแบบนั้นประมาณ3 วัน 그것도 2만 5천 바에서 3만 바 들어가는데, นั่นก็ต้องเสียอีกประมาณ25,000 ถึง 30,000 그것만 해도 벌써 이제 6만 바가 그냥 들어가야 될 돈인 거라. คือแค่นั้นยังไม่ทำอะไรก็คือต้องเสียไป60,000 บาทแล้วครับ 아이고, 그러면은 그 돈도 많이 들어가는데, ถ้างั้นก็ต้องใช้เงินตรงส่วนนี้เยอะมากเลย 이제 형제님은 자꾸 오른쪽의 땅을 우리가 예배당을 졌으면 하는 마음이 있는데, คือใจของบราเดอร์เนี่ยอยากจะให้เราสร้างตรงฝั่งขวามากกว่าครับ 근데 나는 왼쪽 땅을 가지면은 그 길을 만드는데 거기에 콘크리트를 붓고 자갈을 붓는 일이 많이 없으니까 왼쪽 땅을 갖고 싶은 거예요. แต่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยคือเป็นที่ที่ไม่ต้องไปเทปูนหรือว่าคอนกรีตอะไรเยอะหรือว่าต้องไปเทหินอะไรเยอะครับ 그리고 이제 정확히는 잘 모르겠는데 온영재님이 우리 뭐로 처음 얘기할 때 그 연못 위에 예배당을 지라고 왜 했을까? แล้วผมก็ไม่รู้อย่างชัดเจนนะครับแต่ทำไมตั้งแต่แรกเลยทำไมบราเดอร์ถึงให้เราสร้างโบสถ์บนบึงกันแน่นะก็คิดครับ 그래서 아니 그럼 우리한테 만약에 이 연못을 우리한테 준다면 ถ้าให้ที่ตรงที่บนบึง 여기를 톰디나면 어떨까? งั้นถมดินตรงนี้จะเป็นยังไง 그래서 제가 이제 풍 자매님한테 여기 톰디나면 얼마나 들어가냐고 물어보니까 ผมก็เลยถามกับซิสเตอร์พึ่งไปว่าถ้าเราถมดินตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ 이것도 6만 5천 바 들어간다는 거죠. ที่ตรงนี้เองก็เสียไปประมาณ65,000ครับ 제가 이제 톰딘 얘기를 이제 연못을 우리가 톰딘 해가지고 쓰면 어떠냐고 이제 그 언영재님한테 물어보니까 ผมไปถามกับบัตเตอร์เขาว่าถ้าเราถมดินใช้ที่ตรงนี้ได้หรือเปล่าหรือคิดยังไง 좀 한숨을 좀 쉬는 것 같아요. ดูเหมือนเขาเหมือนถอนหายใจครับ 별로 안 좋아하는 것 같아요. 모르겠어요. 안 좋아하는지 좋아하는지는 모르겠는데 내가 이제 딱 느끼기에 ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแต่ผมนี่คือสิ่งที่แค่ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ชอบ 근데 왜 그 산티 전도사님하고 온영계님은 예배당을 연못 왜 지라고 했을까?
แต่ทำไมชอนซันยินสันติและบราเดอร์ถึงบอกให้สร้างบนบึงกันแน่นะ 그리고 왜 전사님은 아무 생각 없이 고 예배당을 저기 연못 위에 줄 수 있다고 대답했나? แล้วทำไมชอนซันยินถึงตอบไปว่าสร้างบนบึงได้โดยที่ไม่คิดอะไรเลย 제가 한번 좀 생각을 해봤어요. ผมก็ได้ลองคิดดูครับ 그러니까 그 산티 전사님은 거기 질 수 없다고 하면은 그 땅을 안 줄 것 같으니까 될 수 있다고 대답한 것 같기도 하고. ผมก็รู้สึกเหมือนประมาณว่าถ้าถ้าตอบว่าสร้างบนบึงไม่ได้กลัวว่าเขาจะไม่ให้ก็เลยตอบไปว่าได้ 그 처음에는 그러면은 하여튼 그 연못을 포함해가지고 썩라이를 어 헌금할 TD를 헌금할 수 있다고 말한 것 같은데. ตอนแรกดูเหมือนเขาพูดว่าคือจะถวายที่ดินรวมตรงบึงด้วยก็คือเป็นประมาณ2 ไร่ 야, 그러면 이거 어떻게 해야 되나? นั้นจะทำยังไงดี 내가 가만히 생각해 보니까 ผมก็ลองมาคิดดูครับ 그 온영애님은 우리를 예배당을 그 연못 위에 지라고 한 이유는 뭘까라고 생각을 해봤어요. ก็ลองคิดถึงสาเหตุที่ของบราเดอร์ที่ทำไมถึงให้เราสร้างคริสตจักรบนบึง 그 연못에는 사실 온영애님이 오랫동안 거기에다가 고기를 키우고 있었는 거예요. คือความจริงในบึงเนี่ยคือบราเดอร์เขาเนี่ยเลี้ยงปลามาเป็นเวลานานมากแล้วครับ 그러면은 예배당을 그 연못 위에 지면은 계속 그 고기를 키울 수 있다는 생각을 하신 것 같아. บราเดอร์ก็เลยคิดว่าถ้าสร้างคริสตจักรไว้บนบึงเนี่ยก็คือหมายความว่าก็คงยังสร้างก็คือคงยังจะเลี้ยงปลาต่อไปเรื่อยๆได้ครับหลังจากสร้าง 그러니까 그 원영계님은 거기 연못을 톰진하는 걸 별로 원치는 안 하시는 것 같아. ก็เลยรู้สึกว่าบราเดอร์เขาเนี่ยคงไม่ค่อยต้องการอยากจะให้ถมที่ดินตรงนั้น 자, 그러면은 우리는 사실 예배당을 연못 5회는 줄 수 없는 거니까 งั้นถ้าอย่างนั้นความจริงเราก็จะไปสร้างเอ่อคริสตจักรบนบึงมันก็ไม่ได้ 그러면 연못은 그냥 그 원영계님 것으로 하시고 ตรงบนบึงเนี่ยก็เอาเป็นของบราเดอร์ไปต่อเรื่อยๆดีกว่า 그러면 우리는 그냥 예배당 질 수 있는 것만 능라이를 하자. งั้นเราเอาที่ดินแค่ที่สามารถสร้างคริสตจักรได้ตรง1 ไร่อันเดียวก็ได้ 그렇게 하면 서로 좋겠구나. ถ้าทำอย่างนั้นก็คงจะดีทั้ง2 ฝ่าย 자, 그래서 이제 제가 능라이만 달라고 한 거죠. ผมก็เลยขอไปแค่1 ไร่ครับ 그래서 이제 그분도 그러면 좋다. เขาก็เลยบอกว่าอ๋ออย่างนั้นก็โอเค 근데 이제 중요한 거는 우리 땅을 왼쪽에 할까 오른쪽에 할까. แต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึงก็คือจะเอาตรงที่ดินตรงฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา 길 쪽에 있으면 왼쪽이 길 쪽인데 길하고 ถ้าอยู่ตรง 붙어 있으니까 ถ้าอยู่ตรงทางเนี่ยคือทางมันจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ 우리 이거 이제 콘크리트 안 부으니까 우리도 왼쪽에 하면 좋을 것 같은 거라. และมันก็ไม่จำเป็นต้องเทคอนกรีตก็เลยรู้สึกว่าเราเองก็อยากจะเอาตรงฝั่งซ้าย 근데 형님은 오른쪽을 주고 싶은 거예요. แต่บราเดอร์มีใจอยากจะให้ฝั่งขวาครับ 이거 내가 어떻게 해야 되나? นั้นผมจะทำยังไงดี 내가 좀 손해를 본다 해도 형제님이 왼쪽을 우리에게 주고 싶다면 ต่อให้เราเสียหายแต่ถ้าบราเดอร์อยากจะให้ตรงฝั่งขวา 그러면 형제님이 주고 싶은 땅을 내가 선택하는 게 좋겠다. งั้นเลือกที่ดินที่บราเดอร์อยากจะให้จะดีกว่า 그러고 내가 가만히 또 생각해 보니까 แล้วผมก็ลองคิดลึกๆอีกครับ 야, 그러면 이쪽을 톰딜 안 해도 오른쪽을 우리가 갖는다면 ต่อให้ไม่ถมดินแล้วเราได้ที่ดินตรงฝั่งขวามา 1층은 톰딘 안 한 쪽을 그 식당을 하고 2층만 높이 2층을 해 예배당을 하면 되겠구나. ก็ไม่ต้องถมดินที่ชั้น 1แล้วเราก็ทำห้องน้ำสการตรงชั้น 2ดีกว่า 1층은 이제 식당으로 쓰고
ชั้นหนึ่งใช้เป็นเหมือนโรงอาหาร 그러니까 1층은 식당 하는 걸로 한, 20평 정도 짓고, คือทำตรงชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือสร้างแค่ที่กินข้าวโรงอาหารประมาณ 60달러와 정도 하고, 60 ตารางวา 그 2층은 예배당 헝나마사가로 해가지고 능러이 80달러와 정도 하면 좋은 예배당이 안 되겠나. แล้วชั้นสองเราก็สร้างห้องน้ำสการประมาณ180 ตารางวาเนี่ยคงจะไปกลายเป็น 딸랑맷. ตารางเมตรนะครับคงจะกลายเป็นห้องน้ำสการที่ดี 그러면 톱님도 안 해도 되잖아. ถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องถมดินด้วย 아, 그러면 되겠구나. อ๋อทำอย่างนี้ดีกว่า 그래서 사실 어저께 이제 제가 그 땅을 3번 왔다 갔다 한 것 같아요. คืออย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปมาที่ที่ดินเนี่ยประมาณ3 รอบได้ครับ 한 번 와가지고 또 생각하고 또 다시 한 번 가서 보고 또 생각하고. ไปรอบหนึ่งแล้วคิดดูแล้วก็ไปมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็คิดอีกรอบ 야, 여기 연못에는 안 돼. อ๋อตรงบึงมันไม่ได้หรอก 그리고 그 중간에 계단식으로 해가지고 우리가 왼쪽 땅을 가지면 좋을 것 같다. ทำเป็นเหมือนตรงบันไดแล้วก็เราได้ที่ดินตรงฝั่งซ้ายมาก็คงจะดี 근데 형제님은 그 왼쪽 땅을 주고 싶지 않은데. แต่บัตเตอร์ไม่คือใจของบัตเตอร์ไม่ค่อยอยากจะให้ที่ดินตรงฝั่งซ้าย 그럼 이거 어떻게 해결하나? งั้นจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง 그리고 또 다시 가가지고 땅을 보니까, แล้วไปดูอีกรอบ 아, 이렇게 예배당을 지면 멀리서도 보면은 너무 높은 데가 있으니까 아름답게 보이겠구나. อ๋อถ้าสร้างตรงฝั่งนี้เนี่ยคือมันจะอยู่ที่สูงแล้วมันจะดูสวยงามมากเลย 그러면 앞에가 막 산도 있고 너무 경치가 좋은 거라. แล้วข้างหน้าก็มีภูเขาแล้ววิวดีมากเลยครับ 아마 지금 우리가 여러 곳에 우리가 예배당을 짓고 땅을 우리가 사고 이렇게 지방에도 예배당을 지었는데, คือเราได้สร้างโบสถ์มาหลายที่ครับได้ตึกได้สร้างตึกได้สร้างโบสถ์มาหลายที่ 근데 ครับ 여기 예배당을 지면 제일 좋은 비유가 될 것 같은 거예요. แต่ถ้าสร้างโบสถ์ตรงจุดนี้เนี่ยคงจะกลายเป็นที่ที่มีวิวที่ดีที่สุดครับ 하나님이 진짜 좋은 땅을 줬구나. อ๋อพระเจ้าได้ให้ที่ดินที่ดีมากเลย 처음에는 뭐, 야, 이거 어떻게 연못 위에 예배당을 지라는 거야. ตอนแรกมีความคิดว่าอ๋อจะสร้างตึกบนบึงได้อย่างไร 막 좀, 아유, 산지천사님 왜 이렇게 정확한 얘기를 서로 안 하고 나를 부른 거야. ทำไมโทรนิสันติถึงไม่ได้คุยอย่างชัดเจนเลยมาเรียกผมทำไมตอนแรกก็คิดอย่างนี้ครับ 아, 근데 와가지고 몇 번 가서 보고 다시 생각하고 이걸, 야, 여기 와서 뿌랍 티린 하면 평탄자하고 매크로를 하면 돈이 얼마 되는지도 정확히 물어보고, แล้วก็ลองไปถามดูอย่างชัดเจนว่าถ้าเอารถแมคโครเนี่ยมาปรับที่ให้มันเป็นพื้นตรงเนี่ยมันต้องใช้ราคาเท่าไหร่ 그리고 여기에 길을 만들려면 또 자가를 들으려면 얼마인지 또 물어보고 하고. แล้วถ้าจะทำทางแล้วต้องปูหินเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ 아, 그러면 이거 돈이 또 여기도 뭐 너무 많이 들어가는데, งั้นถ้าอย่างนั้นก็ต้องเสียเงินตรงนี้เพิ่มไปอีก 야, 이거 그러면 이것도 안 될 것 같아. งั้นอันนี้ก็คงไม่ได้อีก 어떻게 또 다른 좋은 방법 없을까? มันมีวิธีอื่นอีกไหมวิธีที่ดีกว่านี้ 또 다시 가가지고 ก็ไปอีก 또 땅을 자세히 또 딸랑메타로 재봤어요. แล้วไปวัดครับเอาตารางเมตรไปวัดอีกครับ 아, 이쪽으로 30m가 되고 저쪽으로 37m가 된다면 ถ้าจากตรงนี้เป็น30 เมตรแล้วตรงไปฝั่งโน้นแล้วเป็น37 เมตร 그리고 저기 연못 위쪽으로 10m로 해서 20m만 더 있으면 แล้วจากตรงนี้ไปบน
บึงอีกประมาณ10 เมตรกลายเป็น25 เมตร 야, 이러면 이쪽에 땅이 능라이 정도 되겠구나. งั้นที่ดินตรงนี้จะเป็น1 ไร่ได้นี่เอง 아, 이거 진짜 뒤에는 조금 큰 나무들도 있고 너무 경치가 좋은 거예요. คือข้างหลังเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยครับอยู่เยอะด้วยแล้วก็จะกลายเป็นที่ที่วิวดีมากครับ 야, 모든 게 다 완벽하게 이 진짜 좋은 땅이 될 수 있겠구나. คือทุกอย่างจะสมบูรณ์แล้วกลายเป็นที่ดินที่ดีได้นี่เอง 자, 제가 오늘 왜 이렇게 구체적인 얘기를 했느냐면요. ในวันนี้ผมได้พูดอย่างละเอียดเพราะว่า 자, 오늘 우리가 읽었던 말씀도 그런 얘기인데요. คือพระคำที่เราอ่านไปในวันนี้เองก็เป็นเรื่องแบบนี้ครับ 이제 12명의 정탐꾼을 가나안 땅에 보내봤습니다. ได้ลองส่งคนคนสอดแนม12 คนไปที่คานาอันดูครับ 이들이 40일 동안 땅을 탐지하고 돌아왔지요. พวกเขาได้สอดแนมเป็นเวลา40 วันและกลับมาครับ 그리고 10명은 뭐라고 합니까? และ10 คนบอกว่าอะไรครับ 아, 우리는 그 땅에 들어가면 안악 자손이 있기 때문에 그 사람들이 우리를 죽일 거 아니냐. อ๋อถ้าเราเข้าไปเนี่ยคือที่นั่นเนี่ยก็มีคนเผ่าอานาคอยู่แล้วพวกเขาจะฆ่าเราไม่ใช่หรอ 아, 우리는 못 들어가겠다. อ๋อพวกเราเข้าไม่ได้หรอไปไม่ได้หรอ 아, 우리는 거기 들어가면 안악 자손의 밥이 될 거야. ถ้าเราเข้าไปที่นั่นเนี่ยเราต้องเป็นอาหารของคนอานาคอย่างแน่นอน 자, 그 말을 들은 백성들은 แล้วพวกประชาชนที่ได้ยินคำนี้ฟังสิ่งนี้ 자, 14장 1절, 2절, 3절을 함께 다시 읽겠습니다. เราจะลองไปอ่านในบทที่14 ข้อที่1 2 และ 3นะครับ แล้วชุมนุมชนนั้นก็ร้องลั่นขึ้นมาประชาชนร้องไห้ในคืนวันนั้น บรรดาคนอิสราเอลได้บ่นว่าโมเสสและอาโรนชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวแก่ท่านว่าให้เราตายเสียที่อียิปต์หรือให้เราตายเสียที่ถิ่นทุรกันดารนี้ก็ดีกว่า พระเจ้านำเราเข้ามาในประเทศนี้ให้ตายด้วยคมกระบี่ทำไมเล่า ลูกเมียของเราต้องตกเป็นเหยื่อที่เราจะกลับไปอียิปต์ไม่ดีกว่าหรือ 자, 불평을 하는 사람들의 12명인 정탐꾼이 불평을 했죠. คือก็จะมีคนสอดแนม10 คนที่มีคำบ่นครับ 그 말을 들은 사람, และคนที่ได้ยินคำนั้น 그 소리를 듣고 막 펑펑 울면서 คนที่ได้ยินเสียงนั้นก็ร้องไห้หนักเลยครับ 멍하니 낙 정도가 아니고 คือไม่ใช่หนักเฉยๆนะครับ 밤을 새웠대요. บอกว่าร้องไห้ทั้งคืนเลยครับ โต้รุ่งเลยครับ 밤새도록 운다는 게 얼마나 고통스러운 일입니까? การจะร้องไห้ทั้งคืนเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่ทุกข์มากขนาดไหนครับ 그 사람들만 우는 게 아니고 그 자손들이 막 다 함께 울면서 คือไม่ใช่แค่เขานะครับ ที่ร้องไห้แต่ว่าลูกหลานของเขาร้องไห้กันหมดครับ 온 회중이 그렇게 울면서 คือทั้งชุมนุมชนทั้งหมดครับร้องไห้แบบนี้ครับ 우리가 40년 동안 광야를 걸어왔는데 เราได้เดินที่ถิ่นทุรกันดารมาเป็นเวลา40 ปี 그 소리 듣고 แล้วได้ยินเสียงนั้น 마음이 죽어버리는 거죠. ใจก็ตายไปเลยครับ 차라리 가나안 땅에 들어가지 못할 바에야 뭐들어 40년 동안 우리가 광야길을 걸어온 거야. ถ้าเราเข้าไปในแผ่นดินคานาอันคานาอันไม่ได้แล้วเราจะเดินในถิ่นทุรกันดารมาเป็นเวลา40 ปีทำไมเนี่ย 차라리 광야에서 죽는 게 나았을 텐데 ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราตายในถิ่นทุรกันดารเนี่ยจะดีกว่าซะอีก 왜 여기까지 하나님 끌고 왔습니까? ทำไมพระเจ้าถึงพาเรามาถึงที่นี่ล่ะ 왜 우리를 여기까지 데리고 와가지고 우리를 칼로 죽이려고 합니까? ทำไมถึงพาเรามาถึงที่นี่แล้วจะฆ่าเราด้วยดาบแบบนี้ล่ะ 에이, 차라리 애굽에 돌아가는 게 낫겠습니다. ถ้าอย่างนี้เนี่ย
กลับไปที่อียิปต์ยังจะดีกว่า 불평의 말을 들은 사람들은 คนที่ได้ฟังคำบ่น 40년 동안 광야 길을 걸어온 것 자체를 คือที่ 숲으로 เดิน 돌아가게 했어요. คือที่เดินมาในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา40 ปีเนี่ย มันกลายเป็นเหมือน คือมันไร้ความหมายมันเปล่าเป็นเปล่าประโยชน์ไปหมดเลยครับ 이거 중요한 얘기인데요. อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ 불평의 말을 들은 사람들은 คนที่ได้ฟังคำบ่นครับ 40년 동안 걸어왔던 그 길이 ทางที่ได้เดินมาเป็นเวลา40 ปี 아무런 가치가 없는 그 길을 걸어온 것으로 끝나버리잖아요. มันจบด้วยการที่มันกลายเป็นว่ามันไร้ประโยชน์มันไร้ความหมายไปทั้งหมดเลยครับ 그리고 어떻게 됐습니까? แล้วกลายเป็นยังไงครับ 가나안 땅에 들어가고 싶은 마음이 다 죽어버렸어요. ใจที่อยากจะเข้าไปในแผ่นดินคานาานเนี่ยตายหมดเลยครับ 자, 이거 오늘 우리가 좀 생각해야 될 이야기인데요. นี่คือเรื่องที่เราจะต้องคิดกันในวันนี้ครับ 불평을 불평의 소리를 들은 사람들의 마음, จิตใจของคนที่ได้ฟังคำบ่นความไม่พอใจ 40년 동안 자기들이 얼마나 힘겹게 걸어왔습니까? พวกเขาได้ลำบากเดินมาเป็นเวลา40 ปีมามากขนาดไหนครับ 이제 가나안 땅에 들어가기 직전인데 และตอนนี้มันเป็นช่วงที่ก่อนจะเข้าในแผ่นดินคานาานอยู่แล้วครับอยู่ข้างหน้าแล้วครับ 불평의 말이 가나안 땅에 들어가고 싶은 마음을 다 죽여버렸어요. แต่จิตใจที่บ่นได้ฆ่าจิตใจที่อยากจะเข้าไปในแผ่นดินคานาานทั้งหมดเลยครับ 자, 오늘 제가 좀 더 얘기하고 싶은 게 뭐냐면은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมอีกในวันนี้ก็คือ 불평의 불평의 어떤 스러운 말을 하는 이것이 คือคำที่เราพูดคำบ่นนี้ 지금까지 40년 동안 고생하면서 걸어왔던 그 길의 모든 것을 다 죽여버렸어요. มันได้ 아무 ฆ่า 가치 없게 만들어버렸어요. มันได้ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ใช้เวลามาเป็นเวลา40 ปีให้มันไร้ความหมายไปหมดเลยครับ 그것이 오히려 온 백성들에게 슬픔을 주고 절망을 준 거예요. สิ่งนั้นกลับให้ความสิ้นหวังและให้ความทุกข์กับชุมนุมชนทั้งหมดค่ะ 자, 그것이 또 모세를 아론을 원망하게 되었고 และสิ่งนั้นทำให้บ่นว่าโมเสสและอาโรน 그리고 하나님을 대적하게 되었고요. และทำให้ต่อต้านพระเจ้า 사실 아직 가나안 땅에 들어가 보지도 않았잖아요. ความจริงยังไม่ได้เคยลองเข้าไปในคานาานด้วยซ้ำครับ 가나안 땅에 들어가가지고 그 아낙전선과 싸워봤습니까? เคยได้เข้าไปในแผ่นดินคานาานและสู้กับคนเผ่าอานาคหรือยังครับ 진짜 아낙자손이 진짜 막 대장부처럼 힘이 있습니까? แล้วคนเผ่าอานาคเนี่ยมีกำลังมากเหมือนพวกกองทัพแม่ทัพหรือว่าพวกวีรบุรุษไหมครับ 생각해서 그곳에는 아낙자손이 있을 거야. แต่แค่ในความคิดครับโอ้ยที่นั่นต้องมีคนเผ่าอานาคแน่นอน 그들은 무척 키도 크고 힘이 세. พวกเขาตัวสูงและมีกำลังเยอะมากเลย 우리는 그들 앞에 메뚜기처럼 무척 작아. พวกเราเนี่ยเป็นเหมือนตั๊กแตนต่อหน้าพวกเขาตัวเล็กมากถ้าต่ออยู่กับพวกเขาเนี่ย 우리가 어떻게 싸울 수 있어? เราจะสู้ได้ยังไง 우리는 죽어버릴 거야. เราต้องตายแน่ 그 생각을 믿으니까 เมื่อเชื่อในความคิดนี้ 아예 가나안 땅에 들어가지도 않고 ก็เลยทำให้ไม่เข้าไปในคานาอันแม้แต่ก้าวเดียวครับ 마음이 죽어버렸습니다. แล้วใจก็ตายไปเลยครับ 자, 지금 이스라엘 백성들이 광야에서 지금 몇 명이 지금 광야 생활을 했습니까? ตอนนี้ชาวอิสราเอลครับ คือได้ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยกี่คนครับ 60만 명이에요. คือ600,000 คนครับ 10명이 불평의 말을 하니까 แต่มีคนพูดในสิ่งที่เป็นคำบ่น10 คน 60만 명이
밤새도록 울었어요. คน600,000 คนร้องไห้ทั้งคืนครับ 60만 명의 마음을 다 죽여버렸어요. ได้ฆ่าจิตใจของคน 600,000 คนไปทั้งหมดครับ 60만 명에게 슬픔과 절망을 주었어요. ได้ให้ความเศร้าและความสิ้นหวังกับคน 600,000 คนครับ 자, 오늘 제가 지금 무슨 말을 하고 있어요? ในวันนี้ผมกำลังพูดอะไรอยู่ครับ 불평의 말이 คำบ่น 60만 명을 죽인 것처럼 진짜 악한 말인데 มันเป็นคำที่ชั่วร้ายมากครับ ที่ได้ฆ่าถึงคน 600,000 คน 불평한 사람의 마음은 แต่ใจที่ของคนบ่น 나는 사실을 얘기했지. ก็ฉันก็แค่พูดความจริง 내가 무슨 뭐 60만 명을 언제 죽였습니까? ฉันไปฆ่าคน 600,000 คนเมื่อไหร่ 나 악한 사람이 아닙니다. ฉันไม่ใช่คนที่ชั่วร้าย 아니, 제가 이제 그 찜 목사님이 나한테 그러는 거예요. คือ 찜 장로님이 나한테 그러는 거예요. ผู้ปกครองประจิมพูดกับผมว่า 아이고, 뿌이 사모님하고 교제를 했는데, ได้คุยสามวิธีธรรมกับสามเณรปุ๋ย 아, 우리 남편은 왜 기름을 둘 때, 뭐, 1061바, 뭐 이런 식으로, 62바, 3바, 왜 이렇게 이런 식으로 넣냐. ทำไมตอนสามีเติมน้ำมันชอบเติมน้ำมันแบบ1,061 บาท1,561 บาทอะไรแบบนี้ตลอดเลยเนี่ย 뭐 왜 6혹러이 10뱃바 이렇게 넣냐. ทำไมถึงใส่น้ำมันแบบ618 บาท 아니, 그냥 계산하기 좋게 700바면 700바, 800바, 800바 넣으면 될 텐데. ก็จะใส่ก็700ก็700 800ก็800ให้มันคำนวณง่ายๆ 왜 ไม่ 우리 ได้เหรอ 남편은 저렇게 막 꼬짜꼬짜한지 모르겠다. ทำไมสามีของฉันถึงจู้จี้จุกจิกแบบนี้ 근데 뭐 정확히 저는 뭐 꼬 목사하고 얘기를 안 해봐서 잘 모르겠는데 ผมก็ไม่เคยไปคุยกับอาจารย์ก๊อฟก็เลยไม่รู้อย่างชัดเจนนะครับ 사람들이 주유소에서 막 뭐 18반대 28로 이렇게 채우려고 하면 조금씩 더 넣잖아요. คือปกติตอนเติมน้ำมันเนี่ยถ้ามันเป็น18 บาทก็คือเขาจะใส่เพิ่มอีกให้มันกลายเป็น20 บาทหรือ100 บาท 뭐 อะไรอย่างนี้ 그게 ใช่ไหมครับ 사실 기름을 더 넣는 게 아니고 거품을 넣는 거기 때문에 เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ใส่น้ำมันแต่ว่าใส่เหมือนลมเข้าไปครับ 그러니까 딱 땜탕 할 때 딱 끊어질 때 그때까지 넣으면 된다 이거죠. คือพูดง่ายๆว่าตอนเติมเต็มถังเนี่ยคือก็ใส่แค่ถึงตอนเต็มเฉยๆก็พอ 또 조금 더 막 조금 남은 걸 막 채우려고 막 주의원들이 조금씩 더 넣는데 그거 별로 안 좋다. แต่คนที่เติมน้ำมันเนี่ยจะชอบใส่เติมเข้าไปอีกทีละนิดให้มันเลขมันเต็มครับ แล้วอันนั้นมันไม่ดี 아, 그거 거품만 넣는 거야. 기름이 아니야. นั่นใส่แต่ลมมันไม่ใช่น้ำมัน 이제 아마 껌 목사가 그런 얘기를 들어서 그러는지. ไม่รู้ว่าอาจารย์ก๊อฟเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มา 뭐 หรือเปล่า 그런 นะครับ 얘기를 하면 남편 지혜롭구나. ถ้ามึงแบบนี้ก็อาจจะคิดได้ว่าโอ้สามีมีสติปัญญาจริง 뭐 이렇게 생각하면 좋을 텐데. ๆ ถ้าคิดแบบนี้คงจะดีมากเลยครับ 우리 남편은 너무 이상해. เฮ้ยสามีของฉันนี่แปลกมากเลย 뭐 사실 큰 것도 아닌 거 가지고 이것 가지고 따지고 저것 가지고 따지고. มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทำไมต้องไปจู้จี้จุกจิกกับเรื่องนี้เรื่องนั้น 그러니까 자기가 보는 눈이 옳다라는 생각을 가지고 있기 때문에 เพราะว่ามีความคิดที่ว่าตาที่ตัวเองมองเนี่ยมันถูกต้อง 그 사람들은 자기 생각을 절대로 안 버리는 거야. คนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ทิ้งความคิดของตัวเองเด็ดขาด 자기 마음을 절대로 안 버리는 거라. และจะไม่ทิ้งใจของตัวเองเด็ดขาดครับ 자, 10명의 정탐꾼 คนสอบแนน10 คน 자기가 본 대로 말했잖아요. พูดตามที่ตัวเองเห็นครับ 가보니까 안악차선이 있었다. เอาก็ไปดูแล้วเห็นคนเผ่า 그 วานาค 안악차선은 우리가 싸운다면 우리가 질 거야. ถ้าเราไปสู้กับคนเผ่าวานาคเราก็แพ้ 그러면서 아이고 왜 우리를 광야길을 40일을 걷게 했습니까? ทำไมถึงให้เราเดินในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา40 วันแบบ 광야에 들어가서 40 ปี 죽을 แบบ 바에 นี้ล่ะ 아니 가나안 땅에 들어가 죽을 바에 차라리 여기서 죽는 게 낫고 차라리 애굽으로 돌아가는 게 낫다. ถ้าจะเข้าไปในแผ่นดินคานาอันเนี่ยเราตายในถิ่นทุรกันดารนี้หรือว่ากลับไปที่อียิปต์ยังจะดีกว่า 자기가
봤을 때 좋은 것을 보고 말을 한 거예요. คือได้พูดในสิ่งที่ตัวเองมองเห็นว่าดีครับ 근데 그게 무슨 악한 거냐? แต่คิดว่าแล้วนั่นมันช่วยตรงไหน 10명의 정탐꾼들이 말하는 것은 자기가 봤을 때는 악한 거 아닌데 คือเมื่อตอนที่คนสอดแนม10 คนมองเนี่ยก็จะมองว่าตัวเองไม่ได้ชั่วร้ายอะไร 하나님이 봤을 때 แต่เมื่อพระเจ้ามอง 60만 명을 죽인 거예요. ได้ฆ่าคน600,000 คนครับ 하나님이 봤을 때는 เมื่อตอนที่พระเจ้ามอง 온 백성을 울게 만드는 거예요. ทำให้ชุมนุมชนทั้งหมดร้องไห้ครับ 그들이 자기가 악한 일을 했으면서도 ทั้งที่พวกเขาได้ทำในสิ่งที่ชั่วร้าย 악하다는 마음이 하나도 없는 거예요. แต่ไม่มีใจว่าชั่วร้ายเลยครับ 지금 사실은 10명의 정탐꾼들이 불평의 말을 해가지고 ความจริงตอนนี้เนี่ยคือคนสอดแนม10 คนเนี่ยได้พูดในคำบ่น 60만 명을 죽인 악한 사람인데 และเป็นคนชั่วที่ฆ่าคนไป600,000 คน 자기들이 60만 명을 죽인 악한 사람이라고 인정합니까? แต่ยอมรับไหมครับว่าตัวพวกเขาเป็นคนที่ชั่วร้ายที่ฆ่าคนไป600,000 คน 그걸 인정하지 않는다는 거예요. คือจะไม่ยอมรับในสิ่งนี้ครับ 그런 사람들은 끝까지 자기가 본 것만 얘기합니다. คนเหล่านี้จะพูดแต่สิ่งที่ตัวเองมองเห็นจนถึงที่สุดครับ 그러면 자기가 본 것이 옳다라는 생각을 한 번도 버리지 않기 때문에 คือหมายความว่าจะไม่ทิ้งในสิ่งที่ตัวเองมองเห็นว่ามันถูกต้องสักครั้งหนึ่งครับ 그 사람 마음속에는 ในจิตใจของคนคนนั้น 하나님 말씀이 들어갈 수가 없습니다. พระคำของพระเจ้าไม่สามารถเข้าไปได้ครับ 자, 컵에 콜라가 가득하다면 ถ้ามีโค้กอยู่เต็มแก้ว 거기다가 맹물을 부어서 먹을 수가 없어요. เราจะเทน้ำเปล่าเข้าไปในนั้นแล้วจะดื่มไม่ได้ครับ 맹물을 먹으려면 콜라를 아까워도 버려야 돼요. ถ้าจะดื่มน้ำเปล่าเนี่ยคือต่อให้เสียดายโค้กมันก็เททิ้งครับ 근데 안 버리고 어떻게 맹물을 먹습니까? แต่ไม่ทิ้งแล้วเราจะกินน้ำเปล่าได้ยังไงครับ 내가 가지고 있는 옳은 생각 ความคิดที่เรามีความคิดที่ถูกต้องนี้ 그거 안 버리고 ไม่ทิ้งมัน 어떻게 하나님 말씀이 들어갑니까? แล้วพระคำของพระเจ้าจะเข้าไปได้อย่างไรครับ 사람들이 그거를 생각할 만한 지혜가 없는 거예요. แต่ผู้คนไม่มีสติปัญญาที่จะนึกถึงสิ่งนี้ครับ 자, 함이 노아를 보고 어떻게 아버지가 술 먹고 벌거벗을 수 있어? เมื่อตอนที่ฮามเห็นโนอาห์แล้วคิดว่าเฮ้ยคุณพ่อเนี่ยได้เปลือยกายดื่มเหล้าเปลือยกายแบบนี้ได้ยังไง 함이 뭐 잘못 얘기한 거 없는 것 같은데. ดูเหมือนฮามไม่ได้พูดอะไรผิด 근데 왜 노아가 술이 깨고 난 후에 함의 아들 가나안을 저주했습니까? แต่ทำไมหลังจากที่โนอาห์ได้ตื่นได้ส่างเมาแล้วทำไมถึงสาปแช่งลูกของฮามล่ะครับคานาอันล่ะครับ 뭐 때문에 노아가 그렇게 함의 아들 가나안을 저주해야 할 수밖에 없습니까? อะไรครับที่ทำให้โนอาห์ได้แต่ต้องสาปแช่งลูกของฮามคานาอันนี้ล่ะครับ 저기 중요한 것은 ที่สำคัญก็คือ 함은 자기가 보는 눈으로 모든 걸 판단했어. ฮามตัดสินทุกอย่างด้วยตาที่ตัวเองเห็นครับ 근데 젬과 야벳은 แต่เชมและยาเฟต 함의 말을 듣고 เมื่อฟังคำของฮาม 그 함의 말에 끌려갔습니까? ถูกลากไปตามคำของฮามนี้ไหมครับ 방주를 지으셨기 때문에 เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยได้สร้างนาวา 우리 가족이 살았어. ครอบครัวของเราก็เลยรอด 아버지가 120년 동안 이 방주를 짓는다고 얼마나 많은 고통, 어려움이 있었나. คุณพ่อได้สร้างนาวานี้มาเป็นเวลา120 ปี คุณพ่อตอนนั้นทุกข์ทรมานแล้วเหนื่อยมากขนาดไหน 그걸 다 이기고 แต่ได้เอาชนะมันทั้งหมด 방주를 지어줬기 때문에 แล้วก็ได้สร้างนาวาให้ 우리 가족이 살았다. ครอบครัวของเราก็เลยรอด 아버지 앞에 너무 감사한 거예요. มีใจที่รู้สึกขอบคุณกับคุณพ่อมากเลยครับ 그 감사한 마음이 크니까 เมื่อเราได้มีความขอบคุณนี้ใหญ่ 아버지가 하루 술 먹고 벌거벗은 그 일이 큰 게 아닌 거예요. งั้นที่คุณพ่อไปดื่มเหล้าและเปลือยกายวันหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาครับ
아버지가 진짜 피곤하고 힘들으니까 술 먹고 벌거벗은 그것 가지고 왜 함은 저렇게 그 생각에 끌려다니나. แค่คุณพ่อดื่มเหล้าแล้วเปลือยกายแบบนี้ทำไมฮามต้องทำอย่างนี้ 야, 함아, 너 아버지 앞에 감사한 마음이 없으니까 네가 본 것만 얘기하는 거지. นี่ฮามเพราะว่าเธอเนี่ยไม่มีความขอบคุณในใจเธอก็เลยพูดแต่สิ่งที่เธอมองเห็น 부인은 맨날 남편한테 불평, 자기 옳은 주장만 내세우는 거예요. บุ๋ยจะมีแต่คำบ่นและมีแต่การยืนยันที่ถูกต้องของตัวเองตั้งขึ้นอย่างเดียวต่อหน้าสามี 자기가 본 것이 사실로만 생각해요. จะคิดแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นนั้นคือความจริง 우리 눈이 있어도 소경의 눈하고 똑같은데 ต่อให้เรามีตาจริงๆแล้วตาของเราเป็นเหมือนตาของคนตาบอดครับ 그걸 믿는다면 ถ้าเชื่อแบบนี้ 자기 본 것 얘기해요. จะพูดในสิ่งที่ตัวเองเห็นเหรอครับ 그리고 남편이 머리예요. แล้วสามีคือศีรษะครับ 그걸 믿는다면 ถ้าเชื่อสิ่งนี้ 매일 불평, 원망, 자기 주장을 내세울 수 있어요. จะสามารถที่จะบ่นแล้วยืนยันแต่ในของตัวเองอย่างเดียวได้ไหม 왜 ครับ 아내들이 자꾸 남편한테 대항합니까? ทำไมภรรยาถึงชอบไปสู้หรือว่าต่อต้านสามีครับ 자기 걸 왜 주장해요? ทำไมยืนยันของตัวเองเรื่อย 자기가 본 게 옳다 이거죠. ๆคือหมายความว่าดิฉันเห็นถูกต้อง 근데 뭔 안 믿어요? แต่ไม่เชื่ออะไรครับ 남편이 머리라는 걸 안 믿어요. ไม่เชื่อว่าสามีคือศีรษะ 함의 문제는 뭡니까? ปัญหาของฮามคืออะไรครับ 자기가 본 것이 옳아도 ต่อให้สิ่งที่ตัวเองมองเห็นถูกต้อง 아버지가 머리라고 믿으면 แต่ถ้าเชื่อว่าพ่อเนี่ยคุณพ่อคือศีรษะ 불평이 다 사라지고 죽어버릴 텐데 คำบ่นจะหายไปและตายไปทั้งหมดครับ 아버지가 머리라고 믿지도 않는 거라. แต่ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าคุณพ่อเนี่ยคือศีรษะครับ 아버지 앞에 감사한 마음도 하나도 없는 거예요. และไม่มีใจที่รู้สึกขอบคุณกับคุณพ่อเลยสักนิดครับ 그러니까 자기 생각만 커져가지고 เพราะฉะนั้นความรู้ของตัวเองมันใหญ่ขึ้นอย่างเดียวครับ 자기 생각에 이끌려 사는 거예요. และใช้ชีวิตถูกลากไปตามความคิดของตัวเองครับ 우리 인간들이 다 그렇습니다. มนุษย์เราทุกคนเป็นอย่างนี้ครับ 자기 생각이 왜 이렇게 커서 생각에 이끌려 다닙니까? ทำไมความคิดของตัวเองใหญ่ขนาดนี้และถูกลากไปตามความคิด 자기 ล่ะครับ 본 것이 옳다고만 말을 왜 합니까? ทำไมถึงพูดแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นนั้นถูกต้องเหรอครับ 자기가 본 것이 진짜 악하다는 걸 안다면 ถ้ารู้จริงๆว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นนั้นชั่วร้าย 자기가 할 말이 없어요. ตัวเองต้องพูดอะไรไม่ได้ครับพูดอะไร 자, ไม่ออกครับ 10명의 정탐꾼들이 자기가 본 것이 옳다고 말을 하는데 คือคนเสาะแนม10 คนเนี่ยพูดว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นถูกต้อง 그거를 들은 온 백성 แล้วประชาชนทั้งหมดที่ได้เห็นที่ได้ฟังสิ่งนี้ 밤새도록 울었어요. ร้องไห้ทั้งคืนครับ 밤새도록 슬픔과 절망에 빠지게 했어요. ทำให้พวกเขาจมอยู่ในความเศร้าและความสิ้นหวังทั้งคืนครับ 10명이 한 그 말이 60만 명의 사람들에게 절망과 고통만 주고 밤새도록 울게 했어요. คำที่คน10 คนพูดเนี่ยได้ทำให้คน600,000 คนเนี่ยทุกข์และร้องไห้ทั้งคืนครับ 그걸 진짜 악하다는 것을 본 사람은 คนที่ได้เห็นจริง ๆ ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้าย 다시 불평을 할 수 없을 텐데 ก็คงจะบ่นไม่ได้ครับ 그걸 본 적이 없으니까 แต่เพราะไม่เคยเห็น 늘 자기가 본 것만 얘기하고 ก็เลยพูดแต่สิ่งที่ตัวเองเห็นอยู่ทุกวัน 눈 떠가지고 아, 난 이렇게 봤다. ก็จะลืมตาแล้วก็จะพูดว่าฉันเห็นแบบนี้ 그 사람은 매일 불평, 원망 속에 세상을 살아가야 되는 거라. คนนั้นก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในคำบ่นความไม่พอใจในชีวิตเรื่อยๆครับ 근간에 저는 제 아내가 내한테 막 뭐라고 할 때가 있는 거라. คือช่วงนี้จะมีตอนที่ภรรยาจะว่าผมครับ 우리 집 안방문이요. คือบ้านห้องนอนของผมเนี่ย 나무 문이 돼가지고 มันเป็นประตูไม้ครับ 무거워요. แล้วมันหนักครับ 그리고 어떤 때는 แล้วบา 제가 งที 문을 살짝 닫아야 되는데 แล้วผมต้องปิดประตูเบา 문고리를 잡고 천천히 이렇게 닫아줘야 되는데 ๆคือต้องจับกรประตูแล้วก็ต้องค่อยๆปิด 어떤 때는 팝이 나온다고 แต่บางทีจะออกไปแบบยุ่งก็คือรีบๆครับ 문 팍 열고 뭐 어떻게 그냥 빡
닫았는데 너무 막 소리가 크게 나가지고 ก็เปิดประตูไปแล้วก็ปิดประตูแต่กับปิดประตูเสียงดังมากครับ 야마 왜 문을 저렇게 어 세게 닫아가지고 막 나 놀래게 해요. นี่คุณทำไมคุณปิดประตูเสียงดังทำให้ฉันตกใจแบบนี้ 아, 막 어떤 때는 뭐 제 아내가 막 저한테 막 뭐라고 하면 저도 깜짝 놀래요. บางทีภรรยาจะว่าผมแล้วผมก็ตกใจครับ 아, 여보 미안하다. 오늘 내가 바빠서 그랬다. อ๋อคุณวันนี้ขอโทษด้วยเพราะวันนี้ฉันรีบ 아, 다음부터 안 그럴게. เอาครั้งหน้าฉันจะไม่ทำอีก 아, 미안해. อ๋อขอโทษด้วย 근데 며칠 지나가지고 ก็ผ่านไปหลายวัน 아, 그날도 잊어버렸어요. วันนั้นเองก็ลืมเหมือนกันครับ 또 문이 막 세게 닫혔는 거라. ประตูมันก็ปิดเสียงดังอีกครับ 아, 여보 내가 말했는데 왜 내 말 안 들어? นี่คุณฉันก็พูดไปแล้วทำไมคุณไม่ฟังฉัน 아유, 미안해. อ๋อคุณขอโทษด้วยขอโทษ 다음에 안 그럴게. อ๋อครั้งหน้าจะไม่ทำอีก 아, 근데 그렇게 내가 결심도 하는데 ทั้งที่ผมก็เองก็ ตั้ง 아니 ใจครับ 문이 어떤 때는 진짜 이게 너무 무거워가지고 팡 소리 나게 막 진짜 막 집이 무너질 것만큼 크게 다칠 때가 있는 거예요. แต่บางทีประตูจะปิดเสียงดังมากครับ เพราะประตูมันไม่รู้มันหนักด้วยหรือเปล่าครับ มันเหมือนกับบ้านจะถล่มลงมาเลยครับ 아, 그리고 내가 어떤 때는 아내한테 미안할 때가 많아. บางทีก็จะมีตอนที่ผมรู้สึกขอโทษกับภรรยาค 아, รับ 이거 내가 너무 늙어가지고 이것도 제대로 조절도 못하나. อ๋อเพราะผมแก่ก็เลยควบคุมอันนี้ก็ยังไม่ได้เหรอเนี่ย 아, 이거 어떻게 하지 이거. อ๋อจะทำยังไงดี 근데 이번 주 일요일 날 새벽에 แต่ว่าในอาทิตย์นี้ตอนเช้ามืดวันอาทิตย์ครับ 아침에는 일요일 날은 좀 일찍 일어나요. คือปกติวันอาทิตย์ผมจะตื่นค่อนข้างเร็วกว่า 한 วันอื่น 4시 ครับ 정도 일어나가지고 ประมาณตีสี่ก็ตื่นครับ 제가 제 안방에서 불을 켜고 이렇게 성경을 보면 제 아내가 잠을 깊이 못 잘까 봐. คือถ้าผมเปิดไฟในห้องนอนของผมแล้วอ่านเนี่ยกลัวภรรยาผมจะหลับไม่ได้ลึก 제가 일어나가지고 ผมก็จะตื่นขึ้น 불을 안 켜고 แล้วไม่เปิดไฟ 안방에 나왔어요. แล้วออกมาจากห้องนอน 그래가지고 헝납객에서 이제 제가 거실에서 성경을 보는데 แล้วผมก็จะอ่านพระคัมภีร์ตรงห้องรับแขกครับ 한 1시간 정도 봤나. แล้วอ่านไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ 아이 근데 노트에다 뭐 적어야 되겠어. แล้วผมต้องเขียนอะไรบางอย่างในสมุดครับ 근데 볼펜을 안 가지고 나왔네. แต่ไม่ได้หยิบปากกาออกมาครับ 그래서 다시 안방을 들어가가지고 ก็เลยกลับเข้าไปห้องนอน 볼펜을 가지고 이렇게 나오는데 แล้วหยิบปากกาออกมา 아니 그때 바람이 세게 불었는지 อยู่ดีไม่รู้ลมพัดมาแรงหรือเปล่าครับ 막 그래가지고 문이 세게 닫혔는 거라. และประตูก็ปิดเสียงดังมากเลยครับ 깜짝 놀래가지고 ผมเองก็ตกใจครับ 우리 아내가 이제 잠자다가 깨가지고 또 뭐라고 하는 거 아니야? ภรรยาจะนอนแล้วตื่นขึ้นมาจะว่าผมอีกไหมเนี่ย 아이고 미안해 죽겠는 거 또 일어나가지고 뭐라고 할 것 같은 거라. ก็รู้สึกขอโทษรู้สึกเกรงใจมากเลยครับกลัวว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วจะว่าผมอีก 다시 살짝 문 열어가지고 ก็เลยง้างเปิดประตูไปเบาๆอีกครั้งหนึ่ง 들어가 보니까 แล้วไปดู 깊이 잠들어가지고 ก็นอนกรนเสียงดังแล้วก็นอนหลับ 내가 ลึก 막 มากเลยครับ 침대에서 이렇게 막 끌고 막 버려도 모를 정도로 ถึงกับต่อให้ผมลากลงมาจากเตียงคงยังไม่รู้สึกตัวครับ 깊이 잠들어가지고 แล้วหลับลึกมากเลยครับ 세게 닫힌 것도 모르고 자더라고. ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประตูปิดเสียงดังแล้วหลับครับ 언제 불평 싸움이 있었습니까? เมื่อไหร่ครับที่มีคำบ่นและมีการต่อสู้ครับ 잠을 안 자고 있을 때. ตอนที่ยังไม่นอน 제 아내가 제 아내 눈을 뜨고 있을 때. ตอนที่ภรรยาผมเนี่ยยังลืมตามองเห็นอยู่ 그때는 제 아내가 저한테 막 뭐라고 하는데 ตอนนั้นภรรยาผมก็จะว่าผมครับ 깊이 잠들으니까 แต่พอหลับลึกเลยครับ 내가 아무리 막 세게 닫아도 ไม่ว่าผมจะปิดเสียงดังยังไง 잠자니까 모르더라고. นอนอยู่ก็เลยไม่รู้ครับ 언제 싸움이 끝납니까? เมื่อไหร่การต่อสู้ถึงจะจบครับ 깊은 잠을 잤을 때. ตอนที่หลับลึกครับ 잠잤다는 거 뭐예요? นอนหลับคือหมายความว่าอะไรครับ 눈도 볼 수 없습니다.
ตาก็มองไม่เห็น 귀도 들을 수 없, 그냥 잠을 자더라고. เพราะว่าไม่ได้ยินหรือไม่ได้อะไรไม่ได้เห็นอะไรก็เลยนอนอยู่ครับ 자, 우리가 가지고 있는 생각, ความคิดที่เรามีอยู่ 우리가 보고 있는 거, สิ่งที่เรามองเห็น 틀렸다는 걸 믿는 사람들은 คนที่เชื่อว่ามันผิด 내 가지고 있는 모든 생각, 내 마음, ความคิดทั้งหมดที่เรามีจิตใจของเรา 거짓되다고 믿는 사람들은 คนที่เชื่อว่าคือมุสา 깊은 잠을 자는 겁니다. จะหลับลึกมากเลยครับ 누가 무슨 짓을 해든 ไม่ว่าใครจะมาทำอะไร 안 보이는 거예요. จะมองไม่เห็นครับ 챔과 야벳이 깊은 잠을 잘 때는 เมื่อตอนที่เชมและยาเฟตนอนหลับลึก 함이 아버지의 허물을 얘기해도 ไม่ว่าฮามจะพูดถึงข้อเสียของคุณพ่อยังไง 안 들리는 거예요. ก็ไม่ได้ยินครับ 그러니까 뒷걸음질을 쳐가지고 ก็เลยเดินถอยหลัง 옷을 가지고 가리운 거예요. แล้วก็เอาเสื้อไปปิดครับ 챔과 야벳은 아버지를 볼 만한 눈이 다 죽어버렸어요. คือตาของเชมและยาเฟตที่จะมองคุณพ่อเนี่ยมันตายไปหมดแล้วครับ 그러니까 아버지 앞에 감사한 마음이 커버리니까 เพราะฉะนั้นก็เลยมีจิตใจที่รู้สึกขอบคุณกับคุณพ่อเนี่ยใหญ่มาก 불평 속에 이끌려가지 않는 거예요. ก็เลยไม่ถูกลากไปตามคำบ่นครับ 싸움이 끝나버린 거예요. คือการต่อสู้ได้จบลงครับ 그러나 언제 싸움이 끝나지 않고 매일 원망 불평이 생각 속에 이끌려갑니까? แต่เมื่อไหร่ครับที่การต่อสู้ไม่จบแล้วก็ถูกคำบ่นความไม่พอใจลากไปล่ะครับ 자기 생각이 살아있을 때, เมื่อตอนที่ความคิดของตัวเองยังมีชีวิตครับ 자기가 본 것을 믿을 때, เมื่อตอนที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองมองเห็น 그 생각에 끌려다니는 거예요. ตอนนั้นก็จะถูกความคิดลากไปครับ 저도 제가 여기 방아 오기 전에는 ผมเองก่อนที่ผมจะมาที่พังงา 뭐 진짜 여기 땅이 어떤지를 정확히 모르니까 คือไม่รู้ว่าที่ดินที่นี่มันเป็นยังไงอย่างชัดเจ 내 น 생각에 이끌려가지고 ก็เลยถูกความคิดของผมลากไป 막 그 산티 선사님이 막 원망스러운 거라 รู้สึกมีความไม่พอใจกับโทนสยิมสันติครับ 왜 일을 이렇게 하는 거야? ทำไมถึงทำงานแบบนี้ 왜 그때까지 내가 판단을 했어요? ทำไมผมถึงตัดสินจนถึงตอนนั้นล่ะครับ 내가 생각하는 걸 믿지. ผมเชื่อในสิ่งที่ผมคิดครับ 진짜 가서 정확히 보면은 แต่ถ้าไปดูอย่างชัดเจน 내 ครับ 생각도 틀린 거예요. ความคิดของผมเองก็ผิดครับ 또 여러 번 생각하고 하나님 주신 마음을 받으니까 แล้วลองคิดหลายๆรอบแล้วก็ได้รับจิตใจที่พระเจ้าได้ให้ 그 의심이 다 사라지고 คือสิ่งนั้นมันได้หายไปทั้งหมดครับ 감사한 마음이 커지는 거예요. กลับมีความขอบคุณมันเกิดขึ้นในจิตใจครับ 제가 어저께 하여튼 그런 일들을 다 마무리하고 ยังไงก็ตามครับเมื่อวานเนี่ยก็คือได้จบก็คือเคลียร์งานตรงนี้ไปทั้งหมด 그리고 다시 여기 푸켓으로 이렇게 왔는데 และกลับมาที่ภูเก็ต 오면서 너무 감사한 거예요. ตอนที่เดินทางกลับมาก็มีความขอบคุณมากเลยครับ 내가 직접 그 땅을 보지 않았으면은 ถ้าผมไม่ได้ไปดูที่ดิน 계속 이제 막โดยตรง 마음에서 싸움, 미움이 마음이 떠나지 않을 텐데 ก็ในจิตใจของจะมีแต่การต่อสู้มีความเกลียดไม่สิ้นสุด 또 다시 보고 또 생각하고 แต่ไปดูและคิดอีก 세 번이나 가서 다시 봤어요. ไปดู3 รอบครับ 그리고 다시 뭐 딸랑메타로 길이도 재보고 แล้วก็เอาตารางเมตรไปวัดด้วย 야 그러면 이거를 예배당을 어떤 식으로 져야 이 진짜 아름다운 이 자연의 모습도 다 살릴 수 있을까? มันต้องสร้างคริสตจักรแบบไหนถึงจะสามารถที่จะเอาพวกวิวธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยยังอยู่คงที่เหมือนเดิมได้ 그러면 어떻게 하면 이 건축 비용을 좀 줄일 수 있을까? เราต้องทำยังไงถึงจะลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างได้ 그리고 진짜 원영녀님도 기쁨으로 지금 이 헌금을 하려고 하는데 และบัตเตอร์เขาก็อยากจะถวายด้วยความเป็นปีติยินดีแบ 그 บนี้ 마음을 상하지 않게 어떻게 할 수 있을까? แล้วจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ใจของเขาไม่เสีย 그래 어저께 하여튼 그런 일을 마무리하고 이제 푸켓에 와가지고
ยังไงก็ตามครับเมื่อวานก็ได้เคลียร์งานตรงนี้แล้วกลับมาที่ภูเก็ต 푸켓 자매들한테 이런 상황을 얘기했어요. และอธิบายพวกสภาพเหล่านี้กับซิสเตอร์ที่ภูเก็ต 그 푸켓 자매님이 그러는 거라. ซิสเตอร์ที่ภูเก็ตก็พูดว่า 아이고, 그 형제님이 썩라이 준다고 하면 다 받지 왜 붕은 그 연보선 안 한다고 그랬어요. ถ้าบราเดอร์เขาให้2 ไร่ก็รับมาหมดสิทำไมถึงบอกว่าไม่เอาตรงบึงล่ะ 아이고, 그거 진짜 그 팡아 땅값 비싼데. พังงาที่ดินแพงมากเลยนะ 왜 썩라이 다 안 받아요? ทำไมถึงไม่ยอมรับมาทั้งหมด 다 받지 그랬어요. ก็รับมาทั้งหมดสิ 아이고, 물론 진짜 기쁨으로 마음으로 다 그것까지 준다고 하면 몰라도 근데 그 내가 봤을 때 형제님이 연못은 거기다가 고기를 키우고 싶은 마음이 있는 것 같아. แน่นอนว่าถ้าบราเดอร์ให้ด้วยความเป็นปีทั้งหมดก็คงจะรับแต่ผมดูจิตใจของบราเดอร์แล้วรู้สึกว่าคือมีใจที่ยังอยากจะเลี้ยงปลาในบึงนั้นต่อครับ 내가 이익을 챙기기 위해서 그것까지 내가 다 이익을 취하면 그 사람 마음을 상하게 할 수도 있을 텐데. บางทีถ้าเราจะเอาผลประโยชน์มาทางฝั่งเราทั้งหมดอาจจะทำให้จิตใจของคนอีกฝ่ายหนึ่งเสียได้ 내가 마음을 상하게 할 수 있어. ผมอาจจะทำให้ใจของเขาเสียได้ 씨아다이가 아니고 그 마음이 상한다고. คือทำให้ 그 ใจเสีย 형제님이 마음을 상한다고. ทำให้จิตใจ 마음에 ของบรา 상처가 입힌다고. 내가 내 이익만 구하면은 ถ้าเรา 마음을 เห็นแค่ 잃을 수 ผลประโยช 있어. น์ของตัวเองอาจจะทำให้ต้องทำให้ใจของเขาเนี่ยมันเสียไปได้ 돈이 중요하고 땅이 중요한 게 아니고 มันไม่สำคัญที่เงินหรือที่ดิน 마음을 살려야 돼. แต่ต้องให้จิตใจเนี่ยมันต้องฟื้นขึ้นหรือรอด 내가 땅을 얻고 그 형제를 잃으면 무슨 소용이 있어? ถ้าผมได้ที่ดินนั้นมาแล้วเสียบราเดอร์ไปมันจะมีประโยชน์อะไร 그러면은 얻은 거 아무 가치가 없는 거야. ถ้าอย่างนั้นที่ได้มามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย 자, 내가 생각하는 생각이 옳은 것 같아도 มันดูเหมือนความคิดที่เราคิดมันถูกต้องก็ตาม 그것이 나를 죽일 수 있고 다른 사람을 죽일 수가 있는 거야. แต่สิ่งนั้นอาจจะฆ่าคนอื่นและฆ่าตัวเองได้ด้วย 내가 하는 말, คำพูดที่เราพูด แต่คนมากมายจะไม่คิดว่าคือคำพูดที่ตัวเองพูดมันจะให้บาดแผลกับคนอื่น 지 하고 싶은 말 다 해버리고 จะพูดตามที่ตัวเองอยากจะพูดไปทั้งหมด 자기 갖고 싶은 거 다 가져버리고 แล้วก็เอาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ทั้งมาทั้งหมด 자기 이익만을 위해 살아버리면 ถ้าใช้ชีวิตเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้น 많은 사람을 잃습니다. เราจะสูญเสียคนที่มากมายครับ 그러나 진짜 지혜로운 사람들은 แต่คนที่มีสติปัญญาจริง 내가 좀 어려움 당하고 힘들어도 ๆ ถึงฉันจะลำบากหรือพบกับความลำบากและเหนื่อย 저분의 마음을 상하게 하면 안 되지. แต่ฉันไม่ควรทำให้จิตใจคนนั้นเสียไป 그러니까 함은 자기 하고 싶은 마음 말 그냥 말 다 해버리는 거라. คือพูดง่ายๆว่าฮามเนี่ยจะพูดตามที่ตัวเองอยากพูดไปทั้งหมดเลยครับ 그 아버지에게 이게 상처가 될지 안 될지도 모르는 그런 생각 안 하는 거라. และไม่คิดด้วยว่าสิ่งนี้มันจะเป็นบาดแผลให้กับพ่อหรือไม่ 그게 진짜 어리석고 악한데도 ทั้งที่นั่นเป็นสิ่งที่โง่เขลาและชั่วร้ายมาก 함은 전혀 그걸 모르는 거예요. แต่ฮามจะไม่รู้ถึงสิ่งนี้เลยครับ 그러나 셈과 야벳은 แต่เชมและยาเฟต 함이 말하는 말에 이끌려가지 않습니다. ไม่ถูกคำที่ฮามพูดลากไปครับ 하나님이 주신 마음에 이끌려가는 겁니다. จะรับจิตใจที่พระเจ้าให้และไปตามที่ 내가 ใจนั้นครับ 어제도 그 땅을 보면서 많은 생각을 하는 거예요. อย่างเมื่อวานนี้ที่ผมไปดูที่ดินก็ได้คิดอะไรเยอะแยะมากมายครับ 이게 공사비도 생각해야 되고 ต้องนึกถึงค่าในการก่อสร้าง 형제 자매들도 어떤 마음으로 이걸 대하는지 생각해야 되고 แล้วก็ต้องคิดด้วยว่าจิตใจของบาสิเตอร์เนี่ยได้มีจิตใจแบบไหนต่อที่ดินนี้ 또 진짜 땅을 헌금하는 그분의 마음도 생각하고 แล้วก็นึกถึงจิตใจของบราเดอร์คนนั้นที่ได้ถวายที่ดิน 여러 가지를 생각하면서 ต้องคิดถึงหลาย ๆ อย่าง 하나님이 주신 마음은 어떤 마음인가? จิตใจที่พระเจ้าให้คือจิตใจแบบไหนกันแน่ 그럼 하나님이 지혜를 주고 แล้วพระเจ้าจะให้สติปัญญา 새로운 마음을 준단 말이죠. แล้วจะให้จิตใจใหม่ครับ 그 하나님을 생각하면 เมื่อนึกถึงพระเจ้านั้น 너무 감사한 거예요. ก็จะมีใจที่รู้สึกขอบคุณมากครับ 어제도 진짜 그 하나님을 생각하니까 เมื่อวานนี้เองครับพอนึกถึงพระเจ้านั้น 너무 감사한 거예요. ก็รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 그리고 사실 이제 푸켓에서 이렇게 왔는데 แล้วก็ได้กลับมาที่ภูเก็ต
푸켓에 이제 신우원 자매님 집에 갔는데 แล้วก็ไปบ้านของซิสเตอร์สีนวลที่ภูเก็ต 이제 거기가 집이 좀 허름해요. แล้วบ้านที่นั่นก็จะค่อนข้างเก่าครับ 그래가지고 막 저 방도 제대로 없어요. ก็เลยไม่มีห้องอยากห้องที่ดี 홍런이 좀 안 좋죠. คือห้องนอนมันจะไม่ค่อยดีครับ 나보러 이제 신우원이 그러는 거예요. แล้วคุณสีคือสีนวลก็พูดกับผมว่า 오늘 여기서 주무시죠? อ๋อคืนนี้นอนที่นี่นะคะ 그런데 사실은 뭐 내가 잘 데도 없으니까 없으면 여기서 자야죠. คือจริงๆผมก็ไม่มีที่ที่จะนอนครับ ถ้าไม่มีมันก็ต้องนอนที่นี่แหละครับ 그래서 저는 뭐 시키는 대로 할 수밖에 없죠. ผมก็คือก็ต้องทำได้แต่ตามคำที่บอกผมหรือสั่งผมครับ 이제 거기다가 거기 가방을 그 집에다 놓고 ก็เอากระเป๋าไว้ที่บ้านหลังนั้น 이제 시내로 이제 사람들을 만나러 나왔어요. ก็ได้เข้าไปในตัวเมืองไปพบปะกับผู้คนครับ 이렇게 시내에 들어왔는데 เข้าไปในตัวเมืองครับ 그 신우원 자매님이 그러는 거예요. แล้วเจ้าสีนวลก็พูดว่า 목사님 그 할머니 알죠? 영이라는 할머니. อ๋ออาจารย์รู้จักคุณยายที่ชื่อยองใช่ไหม 예, 알아요. อ๋อครับรู้จักครับ 한 3년 전에 우리 교회 오빠 데리고 왔던 것 같아요. คือน่าจะเหมือนพาพี่ชายมาที่โบสถ์ของเราเคยพามาครับประมาณ 근데 3 ปีก่อน 할머니가 76살이라요. แล้วคุณยายอายุ 76 ครับ 그 할머니 자기 오빠 데리고 우리 방콕에 한번 왔었는데. เฮ้ยคุณยายท่านนี้เคยพาพี่ชายของเขามาที่กรุงเทพเราครั้งหนึ่ง 여기 바로 요 앞에가 그 집인데요. ก็บอกข้างหน้านี้เนี่ยคือบ้านเขา 그러면 잠깐 들렸다 갑시다. อ๋องั้นเหรอครับงั้นแวะก่อนไปดีกว่าครับ 아이, 그래요. 전화하니까. แล้วโทรไปครับ 자기가 금방 까비 갔다가 막 도착했대요. เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปกระบี่และเพิ่งกลับมาถึงครับ 빨리 자기 문을 열어주면 오라고 하더라고요. แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเปิดประตูให้ครับ 그래 집에 들어갔는데 แล้วเข้าไปในห้อง 만나자마자 물어보는 거예요. พอเจอปุ๊บเขาก็ถามครับ 언제 푸켓에 왔습니까? มาภูเก็ตเมื่อไหร่ 지금 오늘 왔다고. อ๋อเพิ่งมาถึงวันนี้ตอนนี้ 오늘 잠을 어디서 잡니까? แล้ววันนี้ไปนอนไหน 그 신원 자매 집에 잔다고. อ๋อจะไปนอนที่บ้านซิสเตอร์สีนวล 그분이 깜짝 놀라면서 เขาก็ตกใจครับ 아니 신원 자매 집 거기 잠잘 방도 없는데 거기서 잔단 말이에요? บ้านซิสเตอร์สีนวลไม่มีที่นอนไม่มีห้องนอนแล้วจะไปนอนที่นั่นเหรอ 신원 자매 어떻게 목사님을 그런 데 잠잘 자게 하는 거야? ทำไมซิสเตอร์สีนวลถึงให้อาจารย์ไปนอนที่นั่น 안 돼, 안 돼, 안 돼. อ๋อไม่ได้ 내가 여기 호텔 하나 예약해 드릴 테니까 여기서 주무십시오. เดี๋ยวฉันจะไปจองโรงแรมตรงนี้เดี๋ยวนอนที่นี่ดีกว่า 깜짝 놀랐어요. ผมก็ตกใจครับ 아니 이분이 진짜 어저께 식사 대접도 해주고 คือเมื่อวานเนี่ยเขาก็ไปซื้อข้าวให้ผมกินด้วยเลี้ยงข้าวผมด้วย 아니 여기 호텔 좋은 호텔을 어제 잡아줘가지고 แล้วเมื่อวานก็ให้ก็คือจองที่พักที่ดีมากเลยครับ 그래서 지금 내가 여기서 지금 녹화를 하고 있는 중이에요. ตอนนี้ผมก็กำลังสอนพระคำโดยผ่านทางซูมตรงในห้องพักนี้อยู่ 이분이 여기 좋은 호텔을 잡아주셔가지고 คือท่านนี้เนี่ยได้หาที่พักโรงแรมที่ดีให้กับผมครับ 여기서 지금 내가 머물 수 있는 거예요. ผมก็สามารถพักอยู่ที่นี่ได้ครับ 사실 진짜 여기 푸켓까지 오는 비행기도 공짜로 왔고 ความจริงค่าตั๋วเครื่องบินที่มาที่ภูเก็ตก็ 여기 มาฟรี 호텔을 잡아준 것도 그분이 잡아줘가지고 แล้วโรงแรมที่นี่ที่พักท่านก็คือเขาก็ได้มาจองให้ด้วยก็คือทำให้ด้วย 목사님 여기 며칠 동안 여기 주무셔도 편히 쉬고 가도 괜찮습니다. เขาก็พูดว่าอาจารย์จะนอนที่นี่กี่วันก็ได้นะนอนพักให้สบายเลย
그러면서 얼마나 이분이 저를 막 극진하게 대접을 해주는지. แล้วเขาก็ต้อนรับผมอย่างดีมากเลยครับ 저는 제가 뭐 어떤 계획한 거 없는데, จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งแผนการอะไรไว้ครับ 하나님이 이끌어 주는 대로 제가 이렇게 가는데, แล้วผมก็ไปตามที่พระเจ้าทรงนำ 그때그때마다 하나님이 새로운 길을 주시고, 새로운 사람을 만나게 해서, แต่ณตอนนั้นๆพระเจ้าก็ได้ให้พบกับคนใหม่แล้วก็ได้เปิดทางใหม่ 하나님이 제 속에 일하는 거 보면 너무 감사한 거라. แล้วได้เห็นพระเจ้าที่ทำงานในตัวผมเนี่ยรู้สึกมีความขอบคุณมากเลยครับ 감사한 마음이 커버리면, พอมีใจที่ขอบคุณใหญ่ขึ้น 불평, 원망이 다 사라져 버려요. คำบ่นความไม่พอใจจะหายไปครับ 근데 불평의 소리를 듣는 사람들은 แต่คนที่ฟังเสียงแห่งคำบ่น 마음이 다 죽어가지고, จิตใจจะตายไปทั้งหมดครับ 아니, 40년 동안 광야길을 걸어왔는데, คือได้เดินมาที่ทางถิ่นทุรกันดารมาเป็นเวลา40 ปี 아니, ครับ 그 앞에서 불평 소리 들어가지고 마음이 다 죽어버리겠습니까? แต่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ แต่ฟังเสียงคำบ่นไปแล้วตายไปหมดเลยครับ 아니, 진짜 갈렙과 여호수아의 말을 믿으면 ถ้าเชื่อคำของคาเลบและโยชูวา 깊은 마음으로 가나안 땅에들은 행복하게 살 수 있는데, สามารถที่จะเข้าไปในแผ่นดินคานาอันด้วยความเปรมปรีครับ 사람들이 그런 어떤 한계를 못 넘어가는 거라. แต่ผู้คนจะกระโดดข้ามขีดจำกัดนี้กันไม่ค่อยได้ 자기 ครับ 생각을 믿어가지고 จะเชื่อในความคิดของตัวเองครับ 깊은 절망 속에 빠져가는 사람들이 너무 많은 거예요. และจะมีคนเยอะมากครับที่จมอยู่ในความ ครับ 오늘 말씀 여기까지 하겠습니다. พระคำวันนี้ก็ขอเท่านี้ครับ 예, 안녕히 계십시오. ครับ สวัสดีครับ 기도 한번 드리겠습니다. เดี๋ยวผมจะขออธิษฐานนะครับ 하나님 참 감사합니다. พระเจ้าครับขอบคุณมากครับ ณ ตอนนั้นเมื่อตอนที่มองดูสถานการณ์มันอับจนหนทางมาก 처음에 산티 전사님 말을 들었을 때 좀 참 마음이 좀 화가 났습니다. ตอนแรกที่ฟังคำจากชนสนิมสันติก็มีความไม่พอใจและรู้สึกโมโห 근데 다음날 일어나서 แต่วันถัดมาตื่นขึ้นมา 가서 땅을 보고 แล้วได้ไปดูที่ดิน 또 형제님 마음을 생각하고 แล้วนึกถึงใจของบราเดอร์ 또 하나님의 마음을 생각하고 แล้วนึกถึงใจของพระเจ้า 또 이걸 어떻게 진짜 하나님이 어떤 거 기뻐하실까 또 생각해보고 แล้วก็คิดอีกรอบหนึ่งว่าแล้วบราเดอร์เขาจะคิดอย่างไร 또 어떻게 하면 돈을 절약할 수 있는지 또 생각해보고 แล้วคิดอีกว่าต้องทำยังไงถึงจะประหยัดเงินได้ 그때 하나님이 새로운 지혜를 주었습니다. ตอนนั้นพระเจ้าก็ได้ให้สติปัญญาอันใหม่ครับ 그때 불평스러운 의심성이 다 사라졌고 ตอนนั้นคำบ่นความสงสัยก็หายไปทั้งหมด 마음이 참 평안했습니다. จิตใจก็สุขสบายมาก 자, 우리가 본 것을 믿고 살을 때 เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในสิ่งที่เรามอง 싸움이 끝나지 않습니다. การต่อสู้ไม่สิ้นสุด 그러나 하나님이 주신 마음의 세계에 들어가 보면 แต่เมื่อลองเข้าไปในโลกของจิตใจที่พระเจ้าได้ให้ 그 원망이 다 사라지고 คำบ่นนั้นได้หายไปทั้งหมด 하나님이 놀랍게 우리 속에 일하고 และพระเจ้าทรงทำงานในเราอย่างอัศจรรย์ 믿음의 세계에 들어와서 행복하게 살 수 있습니다. และสามารถเข้าไปในโลกของความเชื่อและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข 하나님이 그런 놀라운 일들을 우리 속에 행하여 주시기를 참 바라고 ขอพระเจ้าทรงโปรดทำงานอย่างน่าอัศจรรย์ในเราแบบนี้ด้วยเถิดครับ 하나님만 우리 속에 영광을 받아주시기를 바랍니다. ขอให้มีแต่เพียงพระเจ้าครับที่ได้รับพระเกียรติครับ 오늘 이런 말씀을 주신 것 참 감사합니다. ขอบคุณที่ได้ให้พระคำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 그 하나님을 찬양합니다. และสรรเสริญพระองค์ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน